ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวนางหนึ่งที่เมื่อพ่อของเธอเสียชีวิตเธอก็ต้องอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายและพี่เลี้ยงอีก2 คนโดยมีสถานะเป็นสาวใช้ในบ้านของตัวเองที่แม้พระราชาของเมืองนั้นจะลงทุนจัดงานเลี้ยงเพื่อให้เจ้าชายได้เลือกสาวมาสักนางหนึ่งมาแต่งงานด้วยแต่แม่หญิงอาภัพนางนี้ก็เกือบจะไม่ได้ไปเพราะแม่เลี้ยงของนางก็ได้แต่ยกมือปางห้ามญาติแล้วบอกว่าโนอยู่ไปไม่ได้นะยังดีที่มีนางฟ้าใจดีมาเสกรถฟักทองและชุดสวยๆให้นางจึงได้ไปและต้องตาเจ้าชายถึงขนาดที่ทั้งวังต้องออกตามหาแม่นางที่หนีไปตอนเที่ยงคืนโดยทิ้งไว้เพียงรองเท้าแก้วแวววับ1 ข้างเท่านั้นถือว่าจบแฮปปี้เอนดิ้งสำหรับแม่สาวนางนี้ที่สุดท้ายได้แสดงตัวเป็นเจ้าของรองเท้าแก้วนั้นและได้ครองรักกับเจ้าชาย happily ever after ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของซินเดอเรลล่าซึ่งถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเจ้าหญิงดิสนีย์ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าซินเดอเรลล่านั้นเป็นเจ้าหญิงที่อายุมากที่สุดในหมู่นวลนางทั้งหมดโดยมีอายุอยู่ที่19 ปีแต่อายุตั้งขนาดนั้นแทบจะบรรลุนิติภาวะจนเข้าผับขับรถได้แล้วทำไมยังต้องจำยอมอยู่เป็นสาวใช้ให้แม่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงในบ้านของตัวเองด้วยซึ่งถ้าใครสงสัยเรื่องนี้เราก็มาหาคำตอบไปด้วยกันเลยดีกว่าค่ะโดยในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ซินเดอเรลล่าเวอร์ชันของดิสนีย์เพียงเวอร์ชันเดียวเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกอยู่ในหัวข้อคลิปเลยนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซินเดอเรลล่ากับโรคทางจิตเวชดังนั้นเราจะขอปูพื้นฐานเรื่องโรคทางจิตเวชก่อนนะคะโดยปกติแล้วพฤติกรรมต่างๆมีบางส่วนที่แปลกไปจากคนปกติและอาจจบลงด้วยโรคทางจิตเวชซึ่งเป็นผลพวงมาจากอิทธิพลต่างๆในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นสื่อครอบครัวสังคมรอบข้างโรงเรียนและอื่นๆอีกมากมายมีโรคทางจิตเวชโรคหนึ่งชื่อว่า Dependent Personality Disorder เรียกย่อๆว่า DPD หรือภาษาไทยก็คือโรคบุคลิกภาพแบบพึ่งพาซึ่งเป็นความผิดปกติทางบุคลิกภาพชนิดหนึ่งซึ่งผู้ป่วยถ้ามีความผิดปกติด้านนี้ก็มักจะขาดความมั่นใจในตนเองทำตามความต้องการของคนอื่นมากกว่าตัวเองไม่กล้าตัดสินใจต้องมีคนดูแลหรือต้องอยู่กับคนอื่นอยู่ตลอดซึ่งโรคนี้สามารถก่อให้เกิดปัญหามากมายเลยตั้งแต่ปัญหาส่วนตัวไปจนถึงปัญหาในด้านการทำงานเลยทีเดียวโรคนี้มักสะสมความเสี่ยงมาตั้งแต่วัยเด็กและเริ่มแสดงอาการเมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่โดยผู้ป่วยมักจะไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้และสามารถนำไปสู่โรคอื่นๆได้เช่นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลเป็นต้นโรคนี้เป็นโรคที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนักแต่รู้หรือเปล่าว่าตัวละครซินเดอเรลล่าของพวกเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดังมากๆเลยของโรคนี้จนถึงขั้นที่โรคนี้ได้ชื่อเล่นว่าซินเดอเรลล่าซินโดรมทีนี้เรามาดูกันว่าซินเดอเรลล่าเข้าข่ายโรคนี้ยังไงบ้างการจะวินิจฉัยว่าผู้ป่วยเป็นโรคนี้หรือเปล่าจะมีตัวบ่งชี้อยู่ทั้งหมด8 ข้อซึ่งผู้ป่วยจะต้องมีอาการ5 ข้อขึ้นไปจึงจะสามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรค DPD ได้โดยพี่ซินเดอเรลล่าเนี่ยพี่แกล่อไปซะ5 ข้อเลยทีเดียวดังนั้นเราจะมาค่อยๆดูกันนะคะว่านางมีอาการยังไงและตรงกับตัวบ่งชี้ข้อไหนบ้างข้อแรกไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้โดยปราศจากการรับรองจากผู้อื่นข้อนี้นะคะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของเรื่องเลยโดยซินเดอเรลล่าเนี่ยอายุ19 ปีก็ถือว่าเป็นวัยที่สามารถสร้างครอบครัวเองได้แล้วใช่ไหมคะในสมัยนั้นแต่ว่านางไม่แม้แต่จะสามารถตัดสินใจไปงานเลี้ยงเต้นรำด้วยตนเองได้ต้องรอให้แม่เลี้ยงอนุญาตก่อนซึ่งพอแม่เลี้ยงบอกว่าโนยูจะไปไม่ได้นะที่ยูทำงาน108,900ในบ้านไม่เสร็จถ้ายูทำเสร็จยูก็จะได้ไปแม่นางซินก็เลยไปขัดทูซักก๊อกแก๊กทำทุกอย่างให้เสร็จเพื่อที่จะให้ทันเวลาไปงานเลี้ยงซึ่งในระหว่างนั้นนางก็ไปเจอกับชุดเก่าของแม่นางซึ่งนางก็เห็นว่าอันนี้ถูกใจกิ๊บเก๋สามารถใส่ไปงานเลี้ยงได้แต่เพื่อนของนางนะคะที่เป็นหนู2 ตัวชื่อว่าแจ็คกับกัสบอกว่าไอ้ชุดเนี้ยมันดูเชยไปละแม่นางซินนะคะเธอก็เลยตัดสินใจดัดแปลงชุดไปในทางที่เจ้าหนู2 ตัวเห็นดีเห็นงามนะคะแต่สุดท้ายแม้ว่าจะมีชุดแล้วงานบ้านก็เสร็จแล้วเธอก็ยังไม่สามารถไปได้อยู่ดีนะคะเพราะการกลั่นแกล้งของพี่เลี้ยงทั้ง2แล้วก็แม่เลี้ยงด้วยแม่นางซินก็เลยโศกเศร้าเสียใจว่าตัวเองไม่ได้ไปจนนางฟ้าต้องมาบิบบิดิบอบดิบูเสกทุกอย่างให้แล้วบอกว่าเองไปเถอะนะเองมีครบขนาดนี้ละแม่นางนะคะถึงได้ยอมไปซึ่งถ้าถามว่าเป็นเพื่อนๆนะคะอาจจะไม่ต้องขอแม่ด้วยซ้ำเราอยากไปเราต้องได้ไปสิใช่ไหมไม่ดีนะคะขอโทษนะคะวัยฟันน้ำนมเราควรจะขออนุญาตผู้ปกครองเสมอนะคะตามวุฒิภาวะของตัวเองข้อที่2ต้องการให้ผู้อื่นมารับผิดชอบส่วนต่างๆของชีวิตให้อันนี้เรารู้กันได้จากเสียงบรรยายตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะว่าพ่อของนางซินเนี่ยเป็นพ่อม่ายดังนั้นเมื่อพ่อของเธอนะคะได้ซีม่องไปแล้วเธอก็ต้องอยู่กับแม่เลี้ยงแต่นั่นก็ยังไม่แปลกเนาะเพราะว่า
ตอนที่พ่อของเธอเสียชีวิตนะเธอยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นเด็กหญิงซินเดอเรลล่าอยู่แต่มันน่าแปลกตรงที่เมื่อเธอเติบโตเป็นนางสาวซินเดอเรลล่าแล้วเนี่ยจนจะบรรลุนิติภาวะอยู่ล่ำล่อแล้วเธอก็ยังเลือกที่จะอยู่กับแม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงแม้ว่าพวกหล่อนจะปฏิบัติกับซินเดอเรลล่าเยี่ยงทาสและควบคุมเธอในทุกด้านของชีวิตก็ตามแม้สุดท้ายนางซินจะได้ออกไปจากบ้านนรกหลังนี้แต่นางก็ยังเลือกออกไปในโอกาสที่มั่นใจว่าชีวิตของนางจะมีคนมาดูแลและคอยควบคุมสิ่งต่างๆให้ซึ่งนั่นก็คือเมื่อเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายนั่นเองข้อที่ 3ไม่สามารถปฏิเสธผู้อื่นได้และข้อที่ 4ต้องการให้คนอื่นมาช่วยดูแลอย่างมากซึ่งแม้นางซินเนี่ยจะไปบ่นอุบอิบกับเจ้าหนูทั้งสองว่าไม่พอใจที่แม่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเอาแต่กลั่นแกล้งให้ทำงานนั่นงานนี่หนักนะแต่เธอนะคะไม่แม้แต่จะกล้าแสดงอาการนั้นต่อหน้าเจ้าตัวเลยค่ะและข้อสุดท้ายเสาะหาความสัมพันธ์ใกล้ชิดใหม่เมื่อความสัมพันธ์เก่าจบลงแล้วเมื่อพ่อของนางซินตายนะคะนางก็เกาะอยู่กับแม่เลี้ยงซึ่งถึงแม้แม่เลี้ยงจะ treat นางแบบไม่ดีบอกเลยว่าแย่มากก็ตามแต่ในช่วงที่รับสายตาของแม่เลี้ยงนะคะนางก็ยังต้องการเพื่อนไปคุยกับนกบ้างหนูบ้างเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องอยู่คนเดียวหรือว่านางจะหลอนว่าตัวเองสามารถคุยกับสัตว์รู้เรื่องได้อย่างนี้และสุดท้ายเมื่อความสัมพันธ์กับแม่เลี้ยงจบลงเธอก็ได้ความสัมพันธ์ใหม่มาแทนที่ในทันทีเลยซึ่งก็คือเจ้าชายนั่นเองซึ่งถ้าเจ้าชายเป็นคนดีเนี่ยก็โชคดีไปแล้วเนาะแต่โรคนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นได้นะคะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยว่าทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่วัยเด็กแม่นางซินเดอเรลล่าเองก็เช่นกันโดยจุดสำคัญที่ทำให้เกิดโรคทางจิตเวชได้ก็คือประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กค่ะซึ่งสำหรับกรณีของซินเดอเรลล่าก็คือการสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กนั่นเองลำดับต่อมาก็เป็นการทารุณซึ่งการทารุณนี้จะทำให้เด็กมองตัวเองในแง่ลบไม่เห็นคุณค่าของตัวเองและการทารุณเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าตบตีทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าการทารุณทางคำพูดเนี่ยแหละที่ส่งผลมากกว่าการทำร้ายร่างกายซะอีกแม้ว่าโรค DPD นี้จะเป็นโรคทางจิตเวชที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ Cinderella Syndrome หรือ Cinderella Complex เนี่ยที่มักจะพูดถึงในกรณีที่ผู้หญิงกลัวการอยู่คนเดียวค่ะโดยในสังคมสมัยก่อนจะมีการแบ่งแยกความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงอย่างชัดเจนตั้งแต่นิสัยสถานะในครอบครัวหรือสังคมและความรับผิดชอบต่างๆเช่นผู้หญิงจะต้องอ่อนโยนอ่อนแอพึ่งพาผู้ชายและยอมเสมอในขณะที่ผู้ชายจะมีอำนาจก่าวร้าวไม่ต้องพึ่งพาใครด้วยข้อนิยมสังคมแบบนี้นะคะทำให้ผู้หญิงโตมาโดยถูกสอนให้ไม่โหยหาอิสรภาพและเสาะหาผู้ที่พวกเธอจะสามารถพึ่งพาในชีวิตได้แทนซึ่งนี่ก็ทำให้เกิดปัญหาเมื่อเกิดกระแสเฟมินิซึมขึ้นหรือว่าสตรีนิยมนั่นเองค่ะเพราะว่าเหล่าสตรีนิยมจะเรียกร้องให้ผู้หญิงไม่ต้องพึ่งพาใครและสามารถยืนบนลำแข้งของตัวเองได้ในขณะที่ผู้หญิงที่ยังยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆก็กลัวที่จะต้องใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวต้องหาผู้ชายมาให้พึ่งพาเสมอเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยจริงๆยังมีเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่นๆที่มีโรคทางจิตเวชอีกนะคะไม่ว่าจะเป็น Snow White Aurora Elsa หรือแม้กระทั่งคนที่ดูปกติสุดอย่างอันนาก็ตามซึ่งเราชอบ Frozen มากสำหรับ Elsa เราก็พอจะดูรู้กันอยู่แล้วนะว่านางน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแต่อันนานางดูปกติมากไงซึ่งพออ่านถึงอันนาเนี่ยเราแบบไม่ฝันสลายแต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบสงสัยอะไรพิลึกที่คนอื่นไม่สงสัยกันก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาฟังกันได้และกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์แบบนี้กันต่อได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจรลีไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ